คุณขับรถอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องตรวจเช็คดูหม้อน้ำด้วยก็ทุกที่เป็นหน้าที่ของทีมอ่ะแต่พอเขาลาออกไปฉันก็เลยคุณนี่ใช้ลูกน้องแย่งทาสนี่หน้าเขาถึงประท้วงลาออกกันนะครับจะเอาน้ำไม่ใช่เหรอเปิดเอาสิฉันทำเองก็ได้เดี๋ยวผมช่วยเอาไปคืนอยู่แล้วแต่ว่าลืมแล้วก็รองเท้าคือฉันตั้งใจจะให้ลูกน้องอยู่แล้วนะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ให้เอาร่มของนายคืนไปเลยเมื่อไหร่คุณจะพูดความจริงกับผมสักทีความจริงอะไรก็ร่มเก่าๆกิ๊กก๊อกนี่ที่คุณน่าจะโยนทิ้งไปตั้งนานแล้วแต่คุณก็ยังเก็บไว้ก็มันเป็นร่มของนายอยากจะโยนทิ้งก็โยนไปเองสิเฮ้ยนี่นายจะบ้าเหรอถึงมันจะเก่ามันก็ใช้งานได้อยู่นายไม่เอาฉันเอาเองนี่เอามาคุณนี่นายจะบ้าเฮ้ยผมได้ไหมครับว่าคุณไม่ได้รู้สึกเหมือนกับผมผมจะได้เลิกคิดเองผมพอจะเข้าใจแล้วผมขอโทษด้วยที่เสียมารยาทกับคุณครับ